คลิปนี้ก็พามาชมจังหวะปลาช่อนนาครับกัดโหดๆเดี๋ยวมาดูกันครับหมายแรกก็พลาดเลยนะฮะมันกัดแล้วมันก็มุดเลยจริงๆมันกัดไม่ค่อยเต็มเหยื่อครับทุกคนเดี๋ยวลองอีกทีนึงฮะโดยส่วนใหญ่แล้วนาพวกนี้คือมีคนตกแล้วนะครับนาข้างทางผมก็เลยเอาเหยื่อยางนะครับเป็นเหยื่อค่ายพริมเจอรี่ JR มาดูกันครับไปกัดเต็มดูเต็มๆแบบนี้ก็เรียบร้อยครับเสร็จเจอรี่ JR ไปนะฮะหมายนาพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นกบยางล้วนๆเลยทุกคนผมก็จะเน้นตีเป็นเหยื่อยางแทนครับเปลี่ยนความสนใจนะครับจากกบยางที่มันเคยโดนแล้วเนี่ยมาเป็นเหยื่อยางแทน